อนาคตผมอยากเป็นนักร้องครับเป็นทหาร อยากเป็นไกด์ครับเป็นสัตวแพทย์หนูอยากเป็นแมวตัวก็อยากเป็นนักแสดงค่ะพยาบาลค่ะตอบยากยังไม่รู้เลยครับถ้าไม่เป็นนักร้องไม่ได้ก็อยากเป็นนักมวยแต่ว่ามีออกบ้านแบบวาดภาพแบบออกบ้านอย่างนี้ครับออกแบบบ้านครับอนาคตจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีนั่นแหละครับขอให้ทุกคนตั้งใจให้ไปถึงจุดหมายนะครับผมเป็นชาวเขาเผ่าอาคากะเหรี่ยงครับก็บ้านอยู่ประเทศไทยใหญ่อายุ14แล้วครับ9ครับตอนนี้ผมทำงานขายของไปทำงานบนรถเนี่ยแล้วก็มาขายดอกครับพ่อพาไปทำงานที่ร้านอาหารขายปลาหมึกทั่วไปตามร้านอาหารเหล้าเกะเหล้าตองแล้วก็ตามหน้าเทคอยู่ฝั่งพม่าครับแล้วก็เมื่อก่อนจะเป็นเด็กเข้ามากลับเนี่ยได้ข่าวว่ามาเมืองไทยแล้วก็เวลาเห็นเขากลับมาก็มีเงินกลับมาแล้วเขาว่าไปขอทานเขาก็เลยแม่ก็เลยชวนมาเพราะว่ามีลูกเยอะแล้วก็แม่ไม่มีงานทำและพ่อก็ติดยาไงครับก็เลยแม่ชวนมาเขาบอกว่าบนภูเขาไม่มีงานทำแล้วก็ตอนนี้คือรัฐบาลเขาก็ไม่ให้ไปถางป่าเพราะว่าเขากำหนดว่าให้บ้านเนี่ยให้เฉพาะที่อยู่แล้วก็เขาก็ไม่มีที่ทำกินไม่มีงานทำบนดอยเขาก็เลยต้องลงมาหางานทำข้างล่างพ่อแม่ติดยาเสพติดนอนรอเงินจากลูกที่มารับจ้างถ่ายรูปกับมาขอทานเพื่อที่จะเอาไปซื้อยาเสพติดเอามาเสพแล้วก็ไหนจะมีค่าอาหารใช่ไหมคะบ้านก็เช่าเขาอยู่เช่าใต้ถุนบ้านของชาวบ้านคนอื่นอยู่เดือนละ300 บาทส่วนหนึ่งเป็นเด็กชาวเขาเป็นเด็กชนเผ่าที่มีปัญหาทางครอบครัวยากจนเรื่องเศรษฐกิจอะไรเงี้ยซึ่งพ่อแม่ก็จะพามาทำงานขายดอกไม้บ้างหรือว่าเป็นขอทานบ้างอะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยเด็กก็จะถูกใช้เป็นเครื่องมือในการหารายได้ให้กับครอบครัวขายทุกวันขายดอกเสร็จแล้วก็กลับบ้านไปทำประมาณ7 โมงกับ11 โมงครับเข้ามาในเมืองใหม่ๆก็จะเป็นเด็กนะครับก็อีกอย่างหนึ่งก็ไม่มีการศึกษาไม่รู้เรื่องเลยเล่นร่อนไปเล่นร่อนมาไม่มีก็ขอเขากินนะครับแล้วมีก็กินมีพูดถึงมันจะมีอยู่ทั้งหมด3 ส่วนนะครับส่วนที่1ก็คือเล่ร่อนมาจากต่างจังหวัดจริงๆมาจากไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดใกล้เคียงเชียงรายลำปางหรือว่าไกลๆเลยก็มีประจวบคีรีขันธ์พวกนี้นะครับเล่ร่อนมาที่บอกว่า3 ส่วนเมื่อกี้คือส่วนที่1ก็คือเป็นเด็กที่ตามเพื่อนมาที่คือเด็กที่อยู่บริเวณในเขตเมืองเชียงใหม่แล้วก็ไม่อยากอยู่บ้านไม่ว่าจะเป็นเหตุผลแล้วก็แล้วแต่แล้วก็เด็กกลุ่มที่2ก็เป็นกลุ่มที่ต้องการออกมาจริงๆคือเผลอไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยออกมาแล้วก็อยู่กับเพื่อนแล้วมีความสุขดีแต่ว่าไม่อยากกลับบ้านติดชีวิตในพื้นที่แล้วกลุ่มที่3ก็คือเล่ร่อนมาจากต่างจังหวัดจริงๆหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงแล้วไม่มีคนดูแลคือเล่ร่อนจริงๆกำพร้าไม่มีคนดูแลไม่ว่าเป็นไม่มีครอบครัวที่ใกล้ชิดกับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่อย่างเงี้ยจะเป็นญาติเมียแต่ว่าก็ดูแลได้ไม่ดีเป็นอย่างนี้เช่นแน่นอนว่าเด็กที่ไม่มีคนดูแลเอาใจใส่อะไรหรือว่าการใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกเนี่ยก็คือปัญหาสิ่งแวดล้อมต่างๆที่มีโอกาสเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นเรื่องเวลาทำงานหรือว่าใช้ชีวิตบนท้องถนนอุบัติเหตุอะไรเงี้ยหรือว่าการ
ไม่ได้รับการดูแลสุขภาพ ไม่ใส่รองเท้าหรือว่าความสกปรกอะไรเงี้ยเสื้อผ้าเป็นโรคผิวหนังอะไรเงี้ยเด็กคนหนึ่งอาจจะมีปัญหาหลายๆอย่างรวมถึงเรื่องของยาเสพติดด้วยอะไรเงี้ยที่เข้ามาแล้วอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญตอนนี้ก็คือเรื่องของการถูกล่อลวงเข้าไปสู่การขายบริการทางเพศหรือว่าการถูกค้ามนุษย์อะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้มันก็เป็นปัญหาใหญ่ที่เหมือนกับว่ามันเป็นปัญหาเชิงซ้อนของเด็กที่เด็กกลุ่มนี้ถือว่าเป็นเด็กกลุ่มเสี่ยงที่เรียกว่าแทบจะไม่มีหลักประกัน 1. เป็นเด็กไร้สัญชาติ 2. เป็นเด็กที่ด้อยในเรื่องของการศึกษา 3. เป็นเด็กกลุ่มที่ไม่ได้รับการพัฒนาทางด้านต่างๆทำให้เขาขาดโอกาสในการที่จะเข้าสู่ทางเลือกที่ดีกว่าบางครั้งก็ไม่มีทางเลือกไปทำงานที่มั่นคงและสวัสดิการดีๆส่วนมากเด็กชาวเขาที่อายุสัก12 13 14เนี่ยกลุ่มหนึ่งก็จะผันตัวเองไปทำงานคาราโอเกะแล้วบางทีก็ไปทำนวดทำงานบาร์ก็มีเพื่อนชวนปักเข้าไปทำงานไปเป็นแฟนฝรั่งก็นอนกับเขาแล้วเขาก็ให้เงินก็อาจจะมีหลายกลุ่มแต่ที่เราเจอก็คือย่านแถวท่าแพหรือย่านในบาซ่าย่านถนนลอยเคาะอะไรต่างๆซึ่งมันก็เป็นจุดแหล่งสถานบันเทิงเยอะตรงนั้นที่มีชาวต่างชาติอะไรอย่างนี้ในคนที่คอยจ้องจะละเมิดเด็กเนี่ยก็จะเรียกไปพาไปเที่ยวบ้างมีหลากหลายวิธีพาไปเที่ยวบ้างให้เงินบ้างแล้วในสุดก็คือมีการล่วงละเมิดทางเพศเด็กก็ถูกเกลี้ยกล่อมได้ง่ายอยู่แล้วใช่ไหมครับก็จะทำให้เด็กมันก็รู้สึกว่าได้เงินเยอะกว่าการขายดอกไม้